โลกที่เราอาศัยอยู่ที่เราได้ใช้ชีวิตเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันคือความจริงเคยมีผู้เล่นเกมรายหนึ่งเล่นเกมที่สามารถคุยกับ NPC หรือคุยตอบโต้กับตัวละครในเกมโดยตรงได้เขาถาม NPC ในเกมว่าคุณรู้ไหมว่าคุณไม่มีอยู่จริงคุณเป็นแค่ตัวละครในเกมโลกที่คุณอยู่ตอนนี้เป็นแค่วิดีโอเกมเท่านั้น NPC ก็ตอบเขาด้วยความตกใจว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริงเขามีตัวตนอยู่จริงๆซึ่งคำถามนั้นกลับมาถามเราแทนว่าถ้าโลกที่เราอยู่และใช้ชีวิตมันเป็นการจำลองเหมือนกันล่ะจักรวาลของเรามีหลายสิ่งที่คล้ายกับระบบในเกมอย่างน่าประหลาดอยู่จริงๆทำไมอนุภาคถึงไม่มีตัวตนจนกว่าจะสังเกตซึ่งไม่ได้หมายความว่าอนุภาคไม่มีอยู่จริงก่อนหน้านั้นแต่อิเล็กตรอนรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังโต้ตอบทางกายภาพกับมันอยู่เหมือนเกมที่เรนเดอร์เฉพาะส่วนที่ผู้เล่นมองเท่านั้นถ้าเราไม่มองมันก็จะไม่เรนเดอร์เหมือนระบบประหยัดพลังงานเหมือนกับพื้นที่ที่ผู้เล่นไม่ได้มองไม่ต้องคำนวณรายละเอียดส่วนสิ่งที่อยู่นอกมุมมองอาจจะไม่ต้องมีอยู่จริงเลยก็ได้จักรวาลทำแบบเดียวกันหรือเปล่าแน่นอนว่านี่เป็นเพียงการอุปมาและทำไมความเร็วแสงมีขีดจำกัดความเร็วแสงค่าคงที่ในทางฟิสิกส์สากลคือ299,792,458 เมตรต่อวินาทีนี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วของแสงอย่างเดียวแต่คือความเร็วสูงสุดของข้อมูลของพลังงานของทุกสิ่งในจักรวาลเหมือนกับว่าในจักรวาลนี้มีผู้ตั้งค่าเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลประมวลผลมากเกินไปทำไมค่าคงที่นี้มันเป็นตัวเลขนี้พอดีทำไมไม่ใช้ความเร็วไร้ขีดจำกัดไปเลยคำตอบนี้นักฟิสิกส์อธิบายว่าค่านี้เกิดจากลักษณะพื้นฐานของธรรมชาติในระดับควอนตัมถ้าใช้หน่วยอื่นตัวเลขก็จะเปลี่ยนไม่ใช่ว่ามีใครตั้งค่าเอาไว้แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งถ้าจักรวาลนี้ถูกออกแบบมาหรือถูกจำลองมาการมีขีดจำกัดความเร็วแบบนี้มันก็สมเหตุสมผลมันเหมือนการกำหนดขีดจำกัดให้ระบบไม่ล่มจากการประมวลผลมากเกินไปมันเป็นค่าที่เร็วพอที่จักรวาลจะทำงานได้แต่จักรวาลขยายตัวเร็วกว่าแสงมันหลุดพ้นจากค่าความเร็วสูงสุดในจักรวาลได้อย่างไรส่วนที่อยู่ไกลมากๆจนแสงจากที่นั่นไม่มีทางมาถึงเราได้มันจะเหมือนกับส่วนที่อยู่นอกแผนที่ในเกมเลยส่วนที่อาจจะยังไม่จำเป็นต้องโหลดหรือต้องคำนวณรายละเอียดมีคำอธิบายว่าจักรวาลขยายตัวตลอดเวลาซึ่งตัวอวกาศเองที่ขยายไม่ใช่สิ่งของเคลื่อนที่ผ่านอวกาศมันจึงเร็วกว่าแสงได้นักวิทยาศาสตร์อธิบายมันด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปและพลังงานมืดแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้ามันเป็นการจำลองการถูกออกแบบมาแบบนี้ก็สมเหตุสมผลเหมือนกันซึ่งยังมีอีกหลายๆทฤษฎีที่สนับสนุนความเป็นไปได้ว่าเราอาจอยู่ในโลกจำลองซึ่งไม่ขัดกับกฎฟิสิกส์ที่เรารู้ในตอนนี้สุดท้ายแล้วทุกเรื่องที่กล่าวมาเป็นเพียงสมมติฐานเชิงปรัชญามันอาจจะเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วไม่ว่าเราจะอยู่ในโลกจำลองหรือไม่และไม่อาจมีวันรู้คำตอบได้แต่มันอาจไม่สำคัญเพราะถ้าโลกจำลองดีพอมันก็คือความจริงสำหรับเราอยู่ดี